มุมบ้านลานสวน EP นี้ก็เสนอวิธีการจัดการกับปัญหาขยะจากใบไม้แห้งในสวนพร้อมร่วมรณรงค์งดเผาในช่วงที่ฝุ่นควันพิษ PM 2.5 ปกคลุมทั่วประเทศโดยการนำมาหมักเพื่อใช้เป็นปุ๋ยสำหรับพืชใบไม้แห้งประกอบด้วยธาตุอาหารสำคัญสำหรับพืชมากมายไม่ว่าจะเป็นธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองหรือธาตุอาหารเสริมมากน้อยแตกต่างกันไปตามชนิดของพืชและหากเป็นพืชตระกูลถั่วรวมถึงใบก้ามปูและปอเทืองก็จะพบธาตุไนโตรเจนในปริมาณที่มากกว่าพืชชนิดอื่นขั้นตอนในการหมักก็ไม่ยุ่งยากเริ่มจากการเตรียมพื้นที่โดยควรเป็นที่ร่มไม่โดนแดดจัดและระบายน้ำได้ดีหากหมักในถังหรือภาชนะพลาสติกก็ควรจะมีรูระบายน้ำและรองพื้นด้วยดินร่วนหรือฟางเพื่อช่วยเก็บความชื้นขั้นแรกให้นำใบไม้มากองพูนหนาประมาณ 10-15 เซนติเมตรหากต้องการให้ย่อยสลายเร็วขึ้นให้ตัดกิ่งหรือแขนงให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนนำมาหมักขั้นตอนที่ 2โรยปุ๋ยคอกมูลสัตว์บางๆลงบนใบไม้แห้งให้ทั่วทั้งกองหากใบไม้แห้งมีปริมาณที่มากก็ให้แบ่งทำเพิ่มอีกชั้นหนึ่งจากนั้นผสมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง1 ช้อนโต๊ะต่อน้ำเปล่า1 ลิตรราดลงให้ทั่วทั้งกองหากต้องการให้ใบไม้แห้งย่อยสลายเร็วยิ่งขึ้นให้ใช้พลาสติกคลุมที่กองหมักเพื่อรักษาความชื้นและเร่งให้กระบวนการย่อยสลายเกิดเร็วยิ่งขึ้นทั้งยังช่วยลดกลิ่นเหม็นจากกระบวนการหมักและไม่ต้องรดน้ำบ่อยๆอีกด้วยขั้นตอนสุดท้ายให้พลิกกองหมักทุกๆ 7-10 วันเพื่อให้ออกซิเจนหมุนเวียนและกระตุ้นให้จุลินทรีย์เติบโตเพิ่มจำนวนทำให้กระบวนการย่อยสลายใช้เวลาที่สั้นลงหากสังเกตเห็นว่ากองใบไม้ที่หมักเริ่มแห้งก็ให้ใช้น้ำผสมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลดให้พอชื้นทั้งกองอีกครั้งการหมักใบไม้แห้งปกติจะใช้เวลาประมาณ 2-3 เดือนก็พร้อมนำไปใช้กับพืชสังเกตได้จากกองที่หมักจะเริ่มยุบตัวเพราะใบไม้แห้งจะถูกย่อยให้เป็นชิ้นที่เล็กลงไม่ส่งกลิ่นเหม็นและเปลี่ยนเป็นสีที่เข้มขึ้นทั้งนี้อาจมีข้อจำกัดสำหรับพืชบางประเภทที่ควรรู้ก่อนนำมาหมักหรือใช้กับพืชได้แก่ใบยูคาลิปตัสจะมีน้ำมันหอมระเหยที่อาจจะยับยั้งการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาหมักที่นานขึ้นใบไผ่จะมีซิลิก้าสูงทำให้ย่อยสลายตัวได้ช้าใบจามจุลีหรือใบก้ามปูจะมีสารแทนนินสูงทำให้ย่อยสลายช้าด้วยเช่นกันอีกทั้งยังมีพืชบางชนิดที่เมื่อนำมาทำเป็นปุ๋ยก็อาจส่งผลกระทบต่อการเจริญเติบโตของพืชได้อาทิเช่นใบสะเดาจะมีสารอะคาลอยด์ที่อาจจะยับยั้งการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ที่ช่วยย่อยสลายรวมถึงจุลินทรีย์ที่ดีต่อพืชบางชนิดด้วยใบกระถิ่นจะมีสารลูซีนที่อาจเป็นพิษต่อพืชบางชนิดได้ใบสนบริพัตรหรือสนทะเลจะมีสารฟีนอลที่จะทำให้เกิดกระบวนการปลดปล่อยสารเคมีที่เรียกว่าอะลิโลพาธีซึ่งจะส่งผลต่อการเจริญเติบโตของพืชหากต้องการนำพืชกลุ่มที่มีสารประกอบอันตรายมาหมักจะต้องใช้เวลาหมักให้นานขึ้นอย่างน้อย 6-12 เดือนหรือใช้วิธีหมักแบบควบคุมอุณหภูมิสูงหรือที่เรียกว่าปุ๋ยหมักร้อนและผสมกับปุ๋ยคอกหรือใบไม้ชนิดอื่นเพื่อลดความเป็นกรดและเพิ่มจุลินทรีย์รวมถึงเติมปูนขาวหรือขี้เถ้าถ่านไม้เพื่อลดความเป็นกรดและควรหลีกเลี่ยงไม่นำไปใช้กับพืชที่บอบบางหรือพืชที่ไวต่อสภาวะความเป็นกรดจำพวกผักสวนครัวเป็นต้นขอบคุณที่รับชมโปรดกดติดตามและรับชมสาระดีๆเพิ่มเติมได้ที่ในช่องกันนะครับ